มาพิษณุโลกนะคะตัวเมืองแวะที่เลยซูเปอร์แบ็คคอฟฟี่อยู่ตรงข้ามโรงแรมอโนไทยอันนี้เชียร์บัตเตอร์วานิลลาสำหรับคนที่แบบไม่ชอบหวานเนาะแต่ต้องการความสดชื่นได้กลิ่นหอมของวานิลลานี่อร่อยจริงๆนะสดชื่นจริงๆแล้วก็นี่เลยพอกาแฟที่นี่ก็เป็นกาแฟจากลาวค่ะแต่ที่สำคัญคือกาแฟที่นี่สำหรับคนที่ชอบอมเปรี้ยวกินนะเยี่ยมสุด